มาที่กรณีของอดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ค่ะก็ถูกปปชนะคะร้องแล้วก็ไปฟ้องถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนตัดสินในชั้นแรกก็คือ6 ปีจำคุกนะคะตรงนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาร้องว่ามีการไต่สวนของคณะกรรมการไต่สวนของปปชเนี่ยค่ะมีการเร่งรัดเร่งรีบเพราะว่าคุณศรีสุวรรณจันยามาร้องแค่วันเดียวก็ถูกดำเนินการตรวจสอบหรือเขาเรียกว่าเรียกมาให้ปากคำเลยอย่างเงี้ยค่ะความจริงของคุณอนุรักษ์เนี่ยนะครับมีหลายกรณีแรกที่ปรากฏเป็นข่าวและที่ปปชวินิจฉัยชี้มูลก็คือกรณีที่ว่าเหมือนกับไปตบทรัพย์เรียกรับทรัพย์5 ล้านศักดาพิเชียรศิลป์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมน้ำบาดาลนะครับสิ่งที่เราทำเร็วเนื่องจากว่าทางคุณศักดานะครับต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยท่านให้ความร่วมมือนะครับท่านมาพบเจ้าหน้าที่ปปชเลยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่มาให้ข้อมูลตลอดมารวมทั้งมันมีหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือในเซลล์ไซต์ของโทรศัพท์มือถือที่มันมีรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นมองเราได้ข้อเท็จจริงและหลักฐานเนี่ยการทำงานของปปชเนี่ยมันรวดเร็วนะครับพอรับมาเสร็จปุ๊บมันสามารถดูได้เลยค่ะแล้วที่ในส่วนของคุณอนุรักษ์ที่บอกว่าเร่งรัดรวบรัดแล้วก็พยานหลักฐานก็ไม่รัดกุมมีแค่พยานบุคคลคือเจ้าตัวของอธิบดีเท่านั้นก็คือไม่จริงใช่ไหมคะความจริงมันอยู่ที่ทางศาลเลยครับนะฮะถ้าหลักฐานไม่พอก็ดุลพินิจของศาลก็ต้องพิจารณาว่ามันไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องไม่พิจารณาพิพากษาลงโทษนะครับแต่อย่างไรก็ดีคดียังไม่ถึงที่สุดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไปผมก็คิดว่ารอคำวินิจฉัยของทางศาลมากกว่าเพราะตอนนี้เรื่องอยู่ในอำนาจศาลแล้วนะครับแต่เบื้องต้นที่ศาลลงเนี่ยก็แสดงว่ามันมีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานใช่ไหมที่ศาลพิจารณาแล้วลงนะครับส่วนเรื่องที่ท่านอ้างว่าไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องอะไรนะก็เป็นข้ออ้างของท่านนะครับวันนี้เราดูข้อเท็จจริงดีกว่าว่าองค์กรที่มีหน้าที่ตัดสินท่านว่าอย่างไรนะครับแต่ผมก็ย้ำนะครับคดีอาจจะยังไม่นะครับผมเพราะว่ายังมีการอุทธรณ์อยู่แต่อีกคดีหนึ่งนะครับผมที่ทางคุณอนุรักษ์ร้องเองนะครับวันนี้ก็จะมีภรรยาของทางคุณอนุรักษ์เองที่น่าจะเป็นนายกอบจมุกดาหารนะครับที่ถูกกล่าวหาประเด็นนี้ท่านก็บอกว่าปปชดำเนินการไต่สวนซ้ำซ้อนนะครับผมต้องเรียนว่าคดีแรกเนี่ยนะครับที่ทางเรามอบหมายทางพนักงานสอบสวนไปและอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเป็นกรณีเรื่องที่ทางนายกอบจเนี่ยแต่งตั้งลูกสาวตัวเองเข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุการของนายกอบจนะครับซึ่งอันนั้นทางอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าไม่มีมูลสามารถทำได้ที่จะแต่งตั้งได้นะครับก็โอเคไม่เป็นไรประเด็นต่อมานี่เลยครับที่ทางปปชยกขึ้นมาก็คือว่ากรณีว่าเมื่อแต่งตั้งเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยที่เราวินิจฉัยแล้วก็ชี้มูลความผิดไปก็คือว่าทางตัวท่านนายกอบจเองเนี่ยนะครับผมเมื่อมีการแต่งตั้งลูกสาวเข้ามาทำแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วการเป็นลูกจ้างของอบจต้องทำงานเต็มเวลาและทำงานจริงแต่จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากสำนวนที่ปปชวินิจฉัยท่านมองเห็นว่าในเรื่องการทำงานของลูกสาวนี้ปรากฏว่าไม่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นจริงนะครับมีการไปเรียนนะที่มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีการเดินทางบินไปนะครับผมใช้ระยะเวลาในการทำงานนะครับผมออกไปดำเนินการแต่มีการจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนตลอดเวลามันคนละกรรมกันนะครับที่พูดถึงที่ท่านบอกว่าซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยนะครับผมในส่วนของคุณอนุรักษ์คดีของคุณอนุรักษ์ก่อนเลยที่ว่ามีขบวนการร่วมกันกับคุณศรีสุวรรณจันยาตรงนี้ได้ชี้แจงศาลไปแล้วแล้วก็เห็นว่ามีผลเรื่องของศาลมาแล้วใช่ไหมคะครับผมก็เป็นอำนาจของทางศาลนะครับในข้อเท็จจริงนี้ก็อยู่ที่ทางศาลตัดสินนะครับคือทุกอย่างเนี่ยถ้าปปชพูดไปก็จะหาว่าไปแก้ตัวไปอ้างเหตุผลนู่นครับผมถึงบอกว่าเราต้องติดตามการดำเนินการต่อไปนะครับผมว่าตกลงและข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับถ้าเป็นอำนาจของศาลก็รอฟังศาลนะครับผมก็ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับเพราะวันนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจของศาลแล้วก็รอท่านวินิจฉัยถ้าท่านมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับผู้ถูกกล่าวหาก็ยังมีสิทธิ์จะอุทธรณ์หรือโต้แย้งได้อยู่นะครับผมเป็นไปตามกลไกของกฎหมายค่ะแต่ท่านเลขายืนยันว่าไม่มีขบวนการร่วมกันระหว่างปปชกับคุณศรีสุวรรณแน่นอนก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่มีการดำเนินการกับคุณศรีสุวรรณนะครับผมนะครับถ้าเราร่วมกับเขานะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเป็นตรรกะครับผมนะครับมันเป็นตรรกะเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าคนเราใช้การพิจารณาวินิจฉัยก็จะมองเห็นภาพนะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากครับค่ะแล้วในกรณีของคุณอนุรักษ์เอง
ตรงนี้ฟ้องท่านเลขาไปกี่คดี ก็หลายคดีอยู่ เป็นยังไง นะ บ้างคะมี นะครับ การ ก็ที่ฟ้องศาล สิ้นสุดบ้าง อาญาทุจริตภาคหนึ่งเนี่ยก็ศาลก็ไม่รับฟ้องนะครับมีการฟ้องไว้ที่ศาลมุกดาหารนะครับรู้สึกว่าทางศาลก็ไม่แน่ใจว่าตัดสินไปหรือยังแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่รับฟ้องไปนะครับผมครับทั้ง4คดีเลยใช่ไหมคะผมไม่แน่ใจว่ายังเหลืออีกไหมนะครับผมเพราะมีหลายคดีคือพอดีเราก็จะมีทางสำนักคดีช่วยพิจารณานะครับเพราะที่ผมถูกฟ้องเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคุณอนุรักษ์นะครับผมก็มีผู้ถูกกล่าวหาหลายคนนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ปปชเองนะครับที่ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยนะครับแล้วของผมมีคำสั่งลงโทษปลดออกจากราชการหลายคนก็มีการฟ้องร้องผมหากว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือมีการเลือกปฏิบัตินะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องเรียนไว้ว่าในแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะครับผมพยานหลักฐานพบประจักษ์ซึ่งหน้าเห็นชัดๆว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมีการช่วยเหลือผู้ถูกกล่าวหาหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนอันนี้ข้อมูลชัดนะครับก็จะต้องมีการสั่งพักก่อนนะครับหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องปกติของการดำเนินการทุกนายเราตั้งเรื่องเพื่อดำเนินการตรวจสอบในคดีอาญาเพราะเรื่องนี้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษถือเป็นคดีอาญานะครับแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เราเองเราก็ต้องดำเนินคดีอาญาเขาเหมือนกันส่วนในเรื่องวินัยก็ส่งไปให้สำนักบริหารบุคคลเพื่อดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยก็ต้องดูข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นว่ามันมีข้อเท็จจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ได้มีการเพิกเฉยหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่มีข่าวออกมาครับค่ะยืนยันว่าท่านเลขายืนยันว่าในส่วนของคดีของคุณอนุรักษ์ไม่มีการกลั่นแกล้งหรือพยานไม่ใช่แค่บุคคลปากเดียวแน่นอนมีหลักฐานเป็นตัวของโทรศัพท์ด้วยคือคำว่ากลั่นแกล้งต้องดูว่าหนึ่งเราไปมีสาเหตุกดเกลื่อนกับท่านไหมสาเหตุกดเกลื่อนท่านเรื่องอะไรถ้ามีสาเหตุโกรธเคืองไปกลั่นแกล้งครับอันนี้ว่าไปอย่างแต่ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองจะไปกลั่นแกล้งคนทำไมล่ะครับผมนะฮะเราเป็นหน่วยงานในการตรวจสอบนะครับถ้าเราคิดจะกลั่นแกล้งคนเนี่ยผมคิดว่าสงสัยเราจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเยอะแยะไปหมดแล้วถ้าเราใช้อัตราของตัวเองในการทำงานปปชเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เหมือนพนักงานสอบสวนนะครับถ้าพบข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเราก็ส่งไปเพื่อให้เขาดำเนินการต่อไปในเบื้องต้นนะครับส่วนถูกผิดยังไงก็เป็นอำนาจของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะองค์กรศาลว่าเขาพิพากษาถึงที่สุดหรือยังและถึงที่สุดว่าอย่างไรครับผมมีหลายคดีจากที่สรุปมาเท่าที่ทราบก็คือ15คดีที่ปปชเองนั้นเป็นคนฟ้องเองเพราะว่าเห็นถึงความเสียหายของประเทศชาติแสดงว่าปปชเองก็มีการทำงานเชิงรุกในการติดตามตรวจสอบด้วยถูกต้องครับวันนี้ต้องแยกกันว่าปปชที่ชี้มูลความผิดไปอัยการสูงสุดเห็นด้วยสั่งฟ้องและฟ้องและศาลตัดสินเนี่ยข้อมูลสถิติเนี่ยเกือบ 90% 90 กว่านะครับไม่ใช่ 90 ท้วนๆ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยศาลลงนะครับแม้บางคดียังไม่ถึงที่สุดยังมีการอุทธรณ์มีการฎีกาไปแต่สถิติข้อมูลอันนี้มันชี้ชัดอันนี้เป็นข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบได้เลยเดี๋ยวเราจะมีการเผยแพร่ข้อมูลนี้ว่ามีคดีอะไรบ้างนะครับจากสถิติข้อมูลเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วเป็นกรณีที่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเช่นอาจจะสั่งไม่ฟ้องในบางประเด็นสั่งไม่ฟ้องผู้ถูกหาบางรายและพอฟีดแบ็กกลับมามีการส่งสำนวนกลับมาที่คณะกรรมการปปชสั่งฟ้องเองเมื่อเช้าก็มีการประชุมคอมมานด์ก็มีการรายงานข้อมูลสถิติว่าประมาณสัก60 กว่า%ที่ปปชฟ้องเองและศาลตัดสินลงโทษอาจจะมีบางคดีบ้างที่ศาลยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่บอกว่าเรื่องที่ปปชฟ้องนะครับศาลยกฟ้อง 90% นะผมคิดว่ามันตรงกันข้ามกันนะครับวันนี้ที่บอกว่ายกฟ้อง 90% เนี่ยผมอยากจะบอกให้คนที่พูดนะเอาข้อมูลออกมาดูหน่อยซิว่าศาลยกฟ้องคดีไหนเอามาเปรียบเทียบนะครับกับข้อมูลปปชนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลปปชเนี่ยตรวจสอบได้ลองไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ที่ปปชชี้มูลความผิดนะครับและลองไปติดตามว่าที่ศาลตัดสินนั่นคืออะไรนะครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมไม่งั้นทุกคนก็พูดได้หมดแต่พูดแล้วเนี่ยมีข้อเท็จจริงกับเอกสารหลักฐานประกอบไหมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ